rồi tôi khui nha bạn á thì thay lênพอดิพอได้แต่เมื่อพอได้เสียชอบไอ้ปัดจำท่านนะท่านไม่เป็นไรจำดิก็ป้ายัดช่ออ่ะ